พายุเรียงตัวกัน3ลูกบริเวณฝั่งตะวันออกคือพายุไต้ฝุ่นขนุนบริเวณอ่าวเบงกอลได้เคลื่อนขึ้นฝั่งประเทศบังคลาเทศเป็นพายุดีเพรสชันและอ่อนกำลังลงเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วในเวลาประมาณ 17 นาฬิกาที่ผ่านมาส่วนบริเวณอ่าวตังเกียมีหย่อมความกดอากาศต่ำ L1000 มีความเร็วของลมน้อยกว่าพายุดีเพรสชันหรือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแต่ยังคงปกคลุมในอ่าวตังเกียจึงทำให้มีแนวร่องมรสุมพาดผ่านอยู่ที่ภาคเหนือวันนี้ส่วนมรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดแรงมากๆจึงทำให้บริเวณภาคเหนือมีฝนตกหนักและเกิดพื้นที่สีแดงบริเวณจังหวัดเพชรบูรณ์และภาคกลางตอนบนรวมทั้งภาคอีสานฝั่งตะวันตกคือในจังหวัดชัยภูมิและขอนแก่น